ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้ผมจะรื้อแท้งของปรินเตอร์รุ่นนี้ให้ชมนะครับผมไม่ได้ใช้งานมานานเนื่องจากว่าตอนนี้ไม่ได้ work from home แล้วนะครับเป็น Canon IP 2770หรือรุ่นอื่นๆก็ได้ใกล้เคียงกันตอนนี้ผมเติมหมึกซะเต็มเลยนะครับแต่พอทิ้งไว้นานๆไม่ได้ใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันก็เกิดฟองอีกแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้ก็โอเคครับเราสามารถดูดฟองออกได้นะครับแต่ผมก็อยากจะให้จบปัญหาคือผมจะไม่มีตัวที่เป็นสายพวกนี้แล้วจะรื้อใหม่หมดแล้วก็จะใช้วิธีเติมหมึกลงแท้งเองนะครับแล้วอนาคตก็จะซื้อแท้งหมึกที่เป็นแท้งเติมแบบใสจากจีนมาใช้ก็เลยจะรื้อออกนะครับคลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการรื้อผมจะรื้อสายพวกนี้ออกเลยทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะใช้วิธีเปลี่ยนแท้งก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้คือจะเติมหมึกลงแท้งพวกเนี้ยรูแต่ละสีเลยผมซื้ออุปกรณ์มานะครับจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับในนี้มีไซลิงค์ขนาด10 ml เยอะมากแล้วก็มีเข็มด้วยครับเข็มที่เอาไว้จิ้มลงรูเดิมนะครับจะขนาดที่สามารถใส่กับช่องเติมหมึกเดิมได้นะครับตัวนี้ก็ผมจะแยกไซลิงค์ละสีเลยมีทั้งหมด4สีนะครับจะเป็นสีแม่พิมพ์นะครับมีเหลืองมีมาเจนต้าแล้วก็มีน้ำเงินมีดำนะครับแล้วก็จะมีขวดใส่น้ำหมึกพวกเนี้ยเวลาเราดูดออกจากแท้งเดิมนะครับแท้งเดิมก็จะทิ้งไปเลยนะแล้วผมจะใส่ขวดนี้ไว้แทนแล้วก็ทยอยเติมลงตรงนี้เวลาใช้งานหมดนะครับก็เอาง่ายๆเรามาเริ่มขั้นตอนง่ายๆเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ให้ชมนะครับอาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงเป็นตัวอย่างนะเป็นไอเดียเฉยๆนะครับลองดูผมก็อันดับแรกเอาสีดำออกนะครับตัวนี้แท้งสีดำเราจะถอดออกแล้วก็ถอดจุกออกจากนั้นปิดจุกเหมือนเดิมนะครับถัดมาสิ่งที่แนะนำให้เตรียมนะครับก็คือถุงมือกันเลอะนะครับเพราะว่าหมึกเลอะแน่นมากมันล้างยากมากๆนะครับแล้วก็มีคลิปที่จะเอาไว้หนีบสายยางนะครับหลังจากนั้นก็จะมีที่วางด้วยแนะนำว่าหาถุงพลาสติกจากนั้นก็วางทิชชู่เพื่อความสะดวกนะครับเวลามันเลอะเนี่ยมันจะมีทิชชู่ซับแล้วก็มันไม่เลอะโต๊ะด้วยอันนี้ลองเตรียมเพิ่มนะครับผมจะเอาสีดำออกก่อนเราก็ค่อยๆทยอยออกมาแบบนี้นะครับสังเกตดูจะเห็นว่าหมึกมันก็เลอะเทอะเกอะกังทั่วไปนะครับเนี่ยเราก็จะค่อยๆดึงแท้งออกมานะครับให้มันมาเลอะอยู่ด้านนอกจากนั้นก็ค่อยๆเอาออกนะครับเลอะเทอะมากๆมันเหมือนมันซึมอยู่เรื่อยๆครับซึมลงไปด้านล่างด้วยนี่นะครับถอดออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงยกขึ้นมาให้สูงกว่าแท้งด้านนี้แล้วเขาจะไม่หยดเหมือนจะดูดลมกลับผมจะถอดออกมาหมดเลยเนี่ยครับถอดออกมาแล้วก็จะหนีบเอาไว้นะครับเพราะว่าเราจะปิดจุกอยู่แล้วเนี่ยมือเริ่มเลอะแล้วฝั่งนี้เราพับแล้วหนีบเอาไว้เขายังไหลอยู่นะต้องหนีบแน่นๆทุกเส้นนะครับอันนี้ก็ระวังเลอะไว้ด้วยโอเคไม่ไหลละนิ่งแล้วครับถ้านิ่งแบบนี้ผมก็ทำต่อได้แล้วโอเคแนะนำว่าให้ถอดจุกตรงนี้ออกเลยฝั่งนี้ออกนะครับแล้วเราก็ปิดจุกเพื่อไม่ให้ไหลถอดฝั่งนะครับฝั่งที่เป็นแทงนะครับแล้วก็ปิดให้เป็นสูญญากาศเขาจะไม่ไหลแน่นอนนะครับโอเคผมถอดทุกอันแล้วผมก็ดึงออกมาเพื่อทำให้เป็นสูญญากาศเนื่องจากว่าผมต้องการที่จะทิ้งแท้งอยู่แล้วนะครับถ้าต้องการให้ไม่ไหลชัดเจนก็หนีบกับข้างบนนี้ไว้ก็ได้ครับชั่วคราวโอเคไม่ไหลแน่นอนคราวนี้เรามาดูตัวที่เป็นแท้งหมึกครับฝั่งทางนี้แนะนำเอาแปรงขนที่เป็นลวดนะครับมาขัดนิดนึงขนนุ่มๆนะขัดเอาสนิมออกนะครับจะช่วยได้ส่วนตรงนี้เป็นหมึกสีดำเราก็แค่ถอดออกแล้วก็ดูดหมึกมาเติมครับตัวนี้เป็นไซลิงครับไซลิงตัวนี้ผมจะให้เป็นสีดำนะครับผมจะดูดฝั่งจุกเล็กก็แล้วกันนะครับโอเคฝั่งนี้ลองเติมลงไปตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเติมได้แค่ไหนต้องค่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีเขามีอยู่แล้ว
ก็จะพุดขึ้นมาเลยเต็มแล้วครับสีดำค่อนข้างมีเยอะนะครับดูเหมือนสีดำจะเต็มอยู่แล้วก็โอเคนี่แหละครับแค่นี้แหละจากนั้นเราก็ซับออกแล้วก็ปิดจุกครับผมแนะนำให้ใช้ปืนกาวฉีดอัดเข้าไปในรูเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นการปิดช่องนี้ผมตัดสินใจใช้ตัวเดิมนะครับเนื่องจากว่าขนาดมันพอดีกว่าผมซื้อจุกตันมาแล้วใส่ไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องปิดรูแจ็คตัวเดิมเพื่อที่จะใส่เข้าไปเป็นท่อเป็นหัวท่อนำน้ำหมึกตัวเดิมนะครับผมก็ลองไปเรื่อยเติมไปเรื่อยนะครับรู้สึกว่ามันยังไม่ปกตินะจนมาเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเติมนะครับหลายๆคนอาจจะเป็นอยู่แล้วแหละแต่ผมมือใหม่มากๆกับเรื่องปรินเตอร์อยากเติมหมึกเองอยากรื้อแท้งนะครับก็เลยมาลองพยายามเติมก็รู้สึกว่าโอ้ต้องแหย่ลงไปลึกๆนะเทคนิคการเติมนะครับอันนี้ก็ท่านใดที่เป็นมือใหม่เหมือนกันก็ลองดูนะครับเราสามารถเติมลงไปได้เรื่อยๆจริงๆถ้าเราเติมตื้นๆเนี่ยรู้สึกว่าเต็มเร็วนะครับแต่ถ้าเรายัดลงไปลึกๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเติมไปได้เรื่อยๆผมใช้วิธีกำแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆกำค่อยๆดันน้ำหมึกลงไปเรื่อยๆนะครับช้าๆนะผมก็เสียบเข็มลงไปให้สุดเลยนะครับจนชนพื้นด้านล่างนะแล้วก็ค่อยๆกดช้าๆมากๆนะครับนี่ก็ผมช้าๆไปเรื่อยๆช้าสุดๆเท่าที่จะช้าได้นะไม่งั้นมันจะล้นนะครับค่อยๆดันค่อยๆดันสังเกตน้ำหมึกนะครับโอเคถ้าเต็มแบบนี้คุณก็ดึงกลับนิดนึงนะครับดึงกลับให้เขายุบลงไปข้างในเสร็จแล้วครับสีน้ำเงินนะครับก็คิดว่าน่าจะเต็มแล้วปิดครับใช้จุกเดิมของเขาปิดให้เรียบร้อยตัวนี้เป็นจุกสีน้ำเงินนะครับโอเครู้สึกหนักขึ้นพอสมควรถัดไปก็สีเหลืองครับกำไว้เหมือนเดิมนะครับเสียบลงไปให้สุดลึกๆแล้วก็ค่อยๆดันน้ำหมึกช้าๆเลยนะครับยังไม่เต็มนะครับโอเคอีกรอบครับโอเคผมมาละดูดนิดนึงถอยสลิงคืนครับโอเคเรียบร้อยสีเหลืองโอเคได้เพิ่มเข้าไปพอสมควรนะครับผมมีลองเพิ่มไปหลายอย่างมากแล้วก็ลองจนเสียกระดาษไปเยอะมากนะครับกว่าจะหายเป็นปกตินะผมใช้วิธีเอาเข็มจิ้มรูบริเวณนี้เพื่อที่จะให้อากาศสามารถเข้าไปในแทงได้ด้วยนะครับถ้าอากาศเข้าไม่ได้มันจะเป็นสูญญากาศผมก็เข็มทิ่มนิดนึงเพื่อให้มีรูจริงๆแล้วอากาศผ่านได้เท่านั้นแล้วก็มีเอาตลับหมึกไปจุ่มน้ำร้อนด้านล่างนะครับเพื่อละลายคราบต่างๆนะเพื่อละลายหมึกที่อุดตันอยู่ด้วยนะครับเป็นเทคนิคโบราณของการใช้งานอิงเจ็ตนะครับก็ลองไปลองมาลองปริ้นรูปอะไรทุกอย่างก็คิดว่าน่าจะหายแล้วนะครับใช้งานได้ปกติแล้วจากเดิมที่หมึกอุดตันแล้วก็ทุกอย่างมันไม่สมูทนะครับเดี๋ยวผมจะปริ้นให้ชมตอนนี้จะปริ้นเป็นภาพวิวนะครับถ้าเกิดเรียบร้อยดีก็จะเข้าสู่กระบวนการดูดน้ำหมึกออกเก็บแล้วก็ถอดแท้งทิ้งนะครับก็ค่อนข้างดูเรียบร้อยดีนะครับ
โอเคก็ได้รูปค่อนข้างสวยแบบนี้มาเกือบจะเต็ม100%นะครับแต่ก็จะมีรอนแนวตั้งอยู่นิดหน่อยนะถือว่าโอเคเรียบร้อยจากเดิมที่มีรอยหมึกอุดตันแล้วก็หมึกหมดนะครับปิ้นไม่ออกปิ้นไม่ได้ลองกระดาษไปเยอะมากอย่างที่เห็นตัวนี้นะครับปิ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้หมึกสีเพี้ยนบ้างแล้วก็หมึกจางบ้างหายบ้างนะครับซึ่งช่วงแรกๆนี่ก็น่าเกลียดแบบนี้เลยสีมันไม่ได้นะครับสีมันจะกลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้อย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้ล้างเติมหมึกจิ้มให้อากาศผ่านออกมาก็ปิ้นได้สวยแบบนี้นะครับถือว่าลำดับถัดไปก็จะเป็นการถอดแท้งครับคราวนี้ในการถอดแท้งก็ง่ายมากครับก็ถอดตั้งแต่ไขเปิลไทครับเนี่ยครับดึงออกมาเลยแล้วก็ให้น้ำหมึกเขาไหลย้อนกลับนะครับผมให้ไหลย้อนกลับเผื่อว่าจะสามารถเก็บน้ำหมึกเพิ่มได้นะเรามาทยอยถอดกันซึ่งปกติแล้วตรงนี้เป็นที่หนีบนะครับเอาออกไม่ออกก็ได้แต่ตัวเนี้ยต้องเอาออกนะครับเข้าใจว่าต้องแกะแซะแล้วก็งัดเป็นกาวที่เป็นปืนกาวนะครับก็อาจจะค่อยๆแซะออกตอนนี้ก็ถือว่ารื้อแท้งน้ำหมึกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้จะเห็นว่าด้านข้างมันก็จะเลอะๆเป็นซากอยู่แบบนี้นะครับมันเป็นกาวที่ค่อนข้างเหนียวตัวนี้เขาติดกาวมาด้วยนะตัวนี้จะเป็นกาวดูเหมือนว่าจะเป็นกาวร้อนนะครับปืนกาวนะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นกาวยางอย่างดีเลยแน่นมากนะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้หรือจะเฉือนออกก็ได้เพื่อความสวยงามนะครับก็โอเคตัวนี้ก็เป็นไอเดียของการรื้อแท้งน้ำหมึกนะครับสำหรับปรินเตอร์อิงเจ็ตที่ใส่แท้งมาเราไม่จำเป็นต้องใส่แท้งก็ได้ถ้าเกิดใช้ไม่เยอะก็เอามาฝากประมาณนี้เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่จะรื้อแท้งก็ในแนวนี้สามารถทำเองได้ใช้งานปรินเตอร์ได้เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของน้ำหมึกหมดหรือท่อตันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับหรือมีฟองอากาศไหลย้อนกลับอะไรพวกนี้ปัญหาหมดเลยสามารถที่จะเติมน้ำหมึกเป็นรอบๆไปก็ได้นะครับถ้าในมีคำถามหรือมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้หรือถ้าเกิดต้องการซื้ออุปกรณ์ก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมใส่ลิงก์ของอุปกรณ์ให้ทุกอย่างสามารถซื้อมาทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ